เราไม่ได้เป็นยิ่งเราจะจับดูขาดดูขาดดูขาดดูน้ำลงดูหน่อยมันแช่มันไม่ได้ใส่ม้วนเลยเดียวมันก็ตอกเลยđầu in tí kia mà trò chơi tí kia không